ฮัลโหลสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับวันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับนี่เลยครับวันนี้ผมมีธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9แบบที่10เนี่ยครับด้านหลังก็เป็นรูปของเรือสุวรรณหงส์เนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆเลยนะธนบัตรที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นธนบัตรปลอมนะครับเพื่อนๆใบนี้ปลอมใบนี้จริงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจุดแยกแยะธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9แบบที่10เนี่ยว่าจริงดูยังไงไม่จริงดูยังไงเก๊ดูยังไงแท้ดูยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าธนบัตรรุ่นนี้เป็นธนบัตรที่สวยมากๆเราไปดูกันเลยครับกับคลิปธนบัตรปลอมสักครู่นะครับมาแล้วจ้าธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9แบบที่10เนี่ยเรือสุพรรณหงส์เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยต้องมาทำความรู้จักกับธนบัตรแบบนี้ก่อนเพื่อนๆเห็นไหมครับธนบัตร100 บาทรัชกาลที่9แบบที่10เนี่ยเป็นธนบัตรที่ออกแบบได้สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมใช้ในระยะเวลาสั้นๆนะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะออกใช้ในระยะเวลาสั้นๆแล้วธนบัตรแบบที่10เนี่ยมีออกใช้แค่เพียงราคาเดียวนะคือธนบัตร100 บาทใบนี้แหละครับเพื่อนๆเนี่ยฮะด้านหลังก็จะเป็นรูปของเรือพระสุพรรณหงส์เนี่ยฮะวันนี้ผมมีเพื่อนๆเนี่ยได้นำธนบัตร100 บาทรุ่นนี้มาขายผมแต่เป็นธนบัตรปลอมต้องบอกเลยนะเป็นธนบัตรปลอมผมก็เลยขอซื้อเนี่ยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าธนบัตร100 บาทเนี่ยรัชกาลที่9แบบที่10เนี่ยมีปลอมด้วยมีทำปลอมด้วยแต่ใช้ในยุคนะต้องบอกก่อนนะธนบัตร100 บาทใบเนี้ยเป็นธนบัตรปลอมแต่ใช้ในยุคเนี่ยครับคุณแบงค์แล้วดูยังไงถึงจะรู้ว่าปลอมเดี๋ยวอันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนคร่าวๆเนี่ยครับเนี่ยคร่าวๆเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยดูลักษณะผิวเผินเนี่ยถ้าไม่มีของเทียบเนี่ยก็จะเป็นธนบัตรที่คล้ายกันลักษณะคล้ายกันเลยขนาดบอกเพื่อนๆเลยนะครับขนาดเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับขนาดเท่ากันพอดีเป๊ะเนี่ยฮะเกือบจะเท่ากันพอดีเป๊ะถ้าไม่มีแบงค์เทียบเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครไม่ชำนาญเนี่ยดูไม่รู้เรื่องแน่นอนใครมีธนบัตรรุ่นนี้หยิบขึ้นมาเทียบเลยนะครับเพื่อนๆไม่แน่บ้านท่านอาจจะมีธนบัตรปลอมอยู่ก็เป็นได้ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับใครมีปลอมแบบนี้ก็หายากนะต้องบอกเพื่อนๆนะหายากนะถ้าใครปลอมเก่ายุคแบบเนี้ยมีก็นำมาขายผมได้ที่ร้านนะแต่เยอะๆไม่เอานะใบ2 ใบก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจุดแตกต่างของธนบัตรใบนี้ดูตรงไหนธนบัตรทุกใบเนี่ยของรัชกาลที่9ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับต้องมีลายน้ำนะเพื่อนๆจุดที่1คือลายน้ำเพื่อนๆลายน้ำดูตรงไหนเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมฮะวงกลมขาวๆตรงช่วงเนี้ยเขาเรียกลายน้ำเพื่อนๆเราลองยกส่องกับไฟเพื่อนๆจะเห็นลายน้ำไหมครับเนี่ยฮะลายน้ำของพระบาทสมเด็จเนี่ยรัชกาลที่9พ่อหลวงของเราเนี่ยครับเนี่ยฮะแต่ธนบัตรปลอมไม่มีลายน้ำเนี่ยฮะเป็นกระดาษว่างเปล่าเนี่ยครับจุดที่2ผมให้เพื่อนๆดูสังเกตดูตรงนี้ครับที่ตัวเลขเนี่ยฮะเพื่อนๆดูที่ตัวเลขสังเกตดูที่ตัวเลขนะครับตัวเลขของธนบัตรจริงเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบแบบนี้ตัวเลขของธนบัตรจริงเนี่ยใบล่างเพื่อนๆดูตัวเลขใบล่างนะตัวเลขของธนบัตรปลอมใบล่างเนี่ยไม่เรียบร้อยเพื่อนๆเห็นไหมครับลักษณะของตัวเลขก็คือบิดเบี้ยวแต่ธนบัตรจริงเนี่ยตัวเลขเท่ากันเว้นช่องไฟแบบปกติเป๊ะเนี่ยฮะไม่มีบิดเบี้ยวหงิกงอเนี่ยครับจุดที่2จุดที่3อันนี้จุดแรกอันนี้จุดที่2จุดที่3เพื่อนๆสังเกตดูนะครับพระพักของพ่อหลวงของเราเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมีลักษณะที่แตกต่างเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเกษาก็ไม่เหมือนพระพักตรงช่วงนี้ก็ไม่เหมือนเนี่ยครับแต่ให้เพื่อนๆดูก่อนได้ดูง่ายๆเลยถ้าไม่มีลายน้ำเนี่ยสันนิษฐานก่อนว่าเป็นธนบัตรปลอมต้องบอกเพื่อนๆนะถ้าไม่มีลายน้ำเนี่ยด้านหลังเนี่ยลักษณะก็คล้ายกันนะเพื่อนดูนะครับเนี่ยฮะนี่เนี่ยฮะด้านหลังลักษณะก็คล้ายกันเพื่อนๆดูถ้าไม่มีใบเทียบเนี่ยแล้วไม่มีความชำนาญเนี่ยผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าไม่แยกแทบไม่ออกเลยเนี่ยฮะเป็นธนบัตรปลอมที่ใช้ในยุคต้องบอกเลยนะปลอมใช้ในยุคนะครับปลอมยุคนี้ใครปลอมทำขึ้นมาใหม่โดนจับนะครับพี่น้องอันเนี้ยใบนี้ปลอมนะต้องบอกเพื่อนๆแต่ปลอมใช้ในยุค
ในยุคนั้นต้องบอกเพื่อนๆธนบัตรใบเนี้ยของแท้ก็ใบหนึ่งราคาประมาณ 1,000 บาทเนี่ยครับสภาพแบบเนี้ยก็ใบหนึ่ง 1,000 บาทถ้าไม่ใช่เลขสวยถ้าเป็นเลขตองก็ใบหนึ่งก็ประมาณ 20,000 บาทถึง 30,000 บาทเนี่ยครับเนี่ยฮะอย่าลืมนะครับท่านใดมีแบงก์เก่าเหรียญเก่าเนี่ยอยากจะปรึกษาผมเนี่ยปรึกษาผมได้นะครับผมแบงก์เข็มเพชรวัตถุโบราณร้านผมตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านย้ำนะครับเพื่อนๆร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านหรือท่านใดเนี่ยอยากจะส่งรูปมาประเมินราคากับผมเนี่ยแอด ID Line ตามหน้าจอเลยเพื่อนๆ@BANK 0840721303ย้ำอีกครั้งนะครับ@BANK 0840721303ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้นะครับหรือท่านใดเนี่ยไม่สะดวกมาที่ร้านเนี่ยอยากให้ผมไปซื้อถึงบ้านหรือจะส่งไปรษณีย์มาขายผมได้เนี่ยผมก็ยินดีนะครับเนี่ยครับหรือท่านใดเนี่ยอยากจะติดตามผมเนี่ยติดตามผมได้ที่แฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ย้ำนะครับแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC เนี่ยฮะวันนี้ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะพยายามอัพสาระดีๆให้เพื่อนๆเป็นประจำนะครับ